มีพายุก็ใกล้เขาแล้วครับตอนนี้พายุกำลังที่โอ้ตอนนี้พื้นที่เฮานี่พายุจักหน้อยนี่ก็ที่มีลมกระโชกแรงนะครับตอนนี้เริ่มที่มืดฟ้ามืดมัวแล้วครับตอนนี้มืดหมดแล้วมืดแปดแทนเลยตอนนี้เพราะว่าอ่าเฮ็ดจะได้ก็จังพายุเขานะครับตกแทนนั่นตกคักอยู่ดอกมื้อนี้อันตรายอยู่ตอนนี้เป็นระยะอยู่ครับระยะครับเด้อครับเดี๋ยวนะตอนนี้อ้าว